ไว้ที่น่าสนใจจากทางด้านคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังกล่าวถึงเหตุผลที่ยังไม่เคาะวันชัดเจนในการแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยบอกว่าต้องขึ้นอยู่กับการพัฒนาระบบที่จะเร่งรัดในกระบวนการทุกอย่างนั้นต้องรอบคอบโดยเฉพาะความเสถียรของแอปพลิเคชันความมั่นคงปลอดภัยของข้อมูลประชาชนข้าราชการรวมถึงการทำตัวเลขมีความมั่นคงปลอดภัยฉะนั้นเร่งเกินไปโดยกำหนดเวลาเพื่อบีบกระทั่งถึงเวลาแล้วเกิดปัญหาก็เป็นสิ่งที่เราไม่ปฏิบัติยืนยันตามกรอบเดิมจะลงทะเบียนในไตรมาส 3และเปิดใช้ในไตรมาส 4นักข่าวถามว่ามีการกำหนดประเด็นการถามไปยังคณะกรรมการกฤษฎีกาในเรื่องใดบ้างคุณจุลพันธ์บอกว่าไม่ได้กำหนดประเด็นแต่นายกสั่งการให้ในที่ประชุมครม.หากมีข้อสงสัยประเด็นใดก็ตามเนี่ยของข้อกฎหมายให้ดำเนินการส่งคณะกรรมการกฤษฎีกาวินิจฉัยซึ่งเป็นเรื่องของอำนาจหน้าที่ของธกส.และตนก็ได้เคยให้ข่าวนี้ไปหลายครั้งนะครับคืนนี้นักข่าวก็ถามแหละว่าการที่จะไปเอาเงินธกส.มาด้วยเนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะผิดกฎหมายอะไรอย่างไรหรือเปล่าทีนี้ถามว่าสรุปแล้วกระทรวงการคลังเนี่ยจะไม่ส่งให้กฤษฎีกาใช่หรือไม่คุณจุลพันธ์บอกว่าส่งประเด็นใดก็ตามหากมีข้อสงสัยในข้อกฎหมายมากกว่านั้นเราก็พร้อมที่ส่งไปไม่ได้มีประเด็นถามว่าสรุปคือกระทรวงการคลังจะส่งให้เรื่องให้กรรมการกฤษฎีกาว่าธกส.มีอำนาจให้เงินหรือไม่คุณจุลพันธ์บอกว่าประเด็นนี้คงต้องส่งประเด็นนี้คงต้องส่งนะครับเมื่อถามว่าได้นำเรื่องเข้าบอร์ดธกส.เพื่ออนุมัติแล้วหรือยังคุณจุลพันธ์บอกว่าต้องเรียนว่ากระบวนการในการดำเนินการตามมาตรา 28 เป็นกระบวนการงบประมาณประเภทหนึ่งในการดำเนินการตามสิ่งที่เรียกว่านโยบายกึ่งการคลังนโยบายนี้จะดำเนินการได้ตามกรอบของมาตรา 28 ซึ่งจะเริ่มประมาณเดือนตุลาคมใกล้ๆช่วงนั้นจึงจะมีการพิจารณาในบอร์ดแล้วก็คณะรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งเมื่อถามว่าระหว่างนี้จะดำเนินการคู่กันหนานกันไปใช่หรือไม่คุณจุลพันธ์บอกว่าแน่นอนมันเป็นกระบวนการที่วันนี้รับหลักการซึ่งครม.เห็นชอบในหลักการต้องดำเนินการในรายละเอียดให้ครบถ้วนและทีนี้ถามนักข่าวถามสภาพคล่องของธกส.ล่ะอยากให้รัฐบาลมีความชัดเจนจะเริ่มใช้คืนธกส.อย่างไรคุณจุลพันธ์บอกว่าการตั้งคำถามอย่าชี้นำเพราะคำถามบอกว่าธกส.มาสอบถามว่าได้มีความชัดเจนซึ่งธกส.ไม่ได้มีคำถามอะไรมาเลยบอกธกส.ไม่สงสัยคุณเป็นใครอะมาสงสัยเนี่ยมันเป็นคำถามชี้นำเมื่อถามว่าสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจของธกส.เนี่ยนะครับมีการสอบถามในเรื่องนี้คุณจุลพันธ์ตอบว่าไม่ใช่สหภาพก็ไม่ได้ตั้งคำถามโดยสหภาพให้ถามในรายละเอียดต่างๆซึ่งตนชี้แจงไปแล้วทุกฝ่ายเข้าใจตรงกันดีสหภาพมีความพร้อมในการดำเนินนโยบายนี้เพราะเป็นประโยชน์กับเกษตรกรในส่วนของสหภาพที่เขาเป็นห่วงคือกรอบอำนาจหน้าที่ซึ่งเราได้เรียนแล้วตามมติครม.ที่จะส่งสอบถามกฤษฎีกาเพื่อให้ทุกฝ่ายเกิดความสบายใจและพร้อมแค่นั้นในส่วนของสหภาพก็บอกสหภาพก็ไม่ติดใจแล้วเพราะว่าเขาบอกสามารถตอบได้มีการยื่นคำตอบไปให้กับทางสหภาพของธกส.แล้วด้วยครับซึ่งคุณจุลพันธ์ก็บอกว่าตัวเองเนี่ยได้มีการชี้แจงกับสหภาพไปเนี่ยมี3ประเด็นประเด็นแรกนั้นเนี่ยก็บอกว่าการดำเนินการต้องเป็นไปตามกรอบกฎหมายทุกประการรวมถึงหน้าที่ของธกส.หากมีข้อสงสัยจะดำเนินการให้เกิดความกระจ่างชัดไม่ว่าเรื่องใดก็ตามก็คือจะถามไปที่กฤษฎีกา2เนี่ยเสถียรภาพธกส.ต้องมีความมั่นคงสูงสิ่งที่ทำจะดำเนินการอยู่ในศักยภาพธกส.ที่จะดำเนินการได้โดยไม่มีประเด็นปัญหาอะไรแต่รัฐบาลจะดำเนินการอะไรก็ตามแน่นอนต้องเสริมความแข็งแกร่งให้กับธกส.เพราะกำกับธกส.เป็นปีกหลักปีกหนึ่งในการดำเนินนโยบายของรัฐในการช่วยเหลือเกษตรกรรัฐบาลทุกชุดที่ผ่านมาใช้ระบบบริการธกส.มาโดยตลอดรัฐบาลชุดนี้เราเห็นความสำคัญแต่จะทำให้แข็งแกร่งขึ้น3บอกว่าสิ่งที่ดำเนินการได้จะไม่กระทบต่อสวัสดิการใดๆของพนักงานลูกจ้างของธกส.โดยเด็ดขาดนี่คือประเด็นที่คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์เนี่ยตอบคำถามนะถึงเรื่องของการพูดคุยหารือกันกับการประชุมครม.แม้ว่าจะมีมติแล้วว่านโยบายดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทไปต่อแน่นอนแต่คุณสมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกกต.เนี่ยมีการโพสต์ข้อความแล้วบอกว่าถ้ามองภาพรวมจริงๆแล้วเนี่ยดิจิทัลวอลเล็ตนั้นเป็นเพียงแค่ลมผ่านกอไผ่การยืนแถลงการพร้อมกันของผู้นำรัฐบาลนั้นเป็นเพียงแค่พยายามจะให้เห็นว่าทุกพรรคเนี่ยหนุนนโยบายแจกเงินหมื่นไม่ใช่เพราะว่ามีมติครม.ที่ผูกพันแล้วแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือวันนี้ยังไม่ได้มีมติอะไรที่เป็นเรื่องเป็นราวผูกพันให้ต้องร่วมรับผิดชอบร่วมกันจะเอาเงินธกส.ที่บอกว่าไม่กู้แต่เอาไปแล้วต้องใช้คืนพร้อมดอกเบี้ยยังต้องถามกฤษฎีกาอีกก็ต้องมาลุ้นว่าจะทำได้หรือทำไม่ได้จะขัดวัตถุประสงค์หรือไม่อย่างไรส่วนเรื่องของซุปเปอร์แอปคุณสมชัยก็มองว่าการที่ให้สำนักพัฒนารัฐบาลดิจิทัลไปเตรียมการโดยไม่ระบุว่า
ต้องใช้เงินเท่าไหร่เอาเงินก้อนนี้มาจากตรงไหนทำเสร็จแล้วถ้าเกิดไม่ได้ใช้จะรับผิดชอบอย่างไรบ้างมติต่างๆแบบนี้กลายเป็นว่าต้องรอครม.รอการนำเสนอรอไปนู่นเดือนกันยายนยังไม่รู้เลยว่ามันจะเกิดขึ้นอย่างไรอีกประเด็นเรื่องหนึ่งนะคะที่คุณสมชัยเขามองเขาบอกว่าแม้ว่าทางด้านของพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยออกมายืนยันนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและจะไม่เข้ากระเป๋าเจ้าสัวหรือว่าผูกขาดร้านสะดวกซื้อโดยตรงหรือว่าของใครเองก็ตามคุณสมชัยมองว่านี่เป็นเพียงคำกล่าวเพื่อให้ประชาชนเนี่ยเชื่อมั่นในความเป็นจริงนั้นมันไม่ได้เกิดขึ้นนโยบายการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตนั้นยังห่างไกลกับความเป็นจริงมากการกู้ยืมเงินจากธกส.มีมติเมื่อไหร่ก็ไม่แน่ชัดเพราะว่าการที่จะเอาเงินจากธกส.เนี่ยไปสนับสนุนดิจิทัลวอลเล็ตไม่สามารถทำได้มันผิดกฎหมายเว้นแต่ว่าคณะกรรมการธกส.นั้นมีมติให้เสี่ยงได้อันนี้คงจะต้องรอดูวันนี้การแถลงการพูดคุยหรือว่าการหารือนั้นภาพรวมคุณสมชัยมองว่าเป็นเพียงแค่สิ่งที่ออกมาพูดกล่าวอ้างเท่านั้นแต่นโยบายเนี่ยที่จะเดินหน้ายังไม่เห็นภาพคือคุณสมชัยเนี่ยก็ดูจากเมื่อวานนี้ที่เขาแถลงร่วมกันนะทีนี้เนี่ยอีกคนหนึ่งครับเมื่อวานเราก็นำข้อมูลที่เขาออกมาท้วงติงว่ามันจะไม่กลายเป็นพายุหมุนทางเศรษฐกิจแต่มันแค่ลมโชยนั่นก็คือคุณธีรชัยภูวนาถนรานุบาลประธานกรรมการด้านวิชาการพรรคพลังประชารัฐในฐานะอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังล่าสุดเนี่ยท่านโพสต์ Facebook อีกนะฮะเป็นจดหมายเปิดผนึกถึงเลขากฤษฎีกาเรื่องให้ข้อมูลความเห็นเกี่ยวกับการตีความการใช้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.สนับสนุนโครงการดิจิตอลวอลเล็ตซึ่งทางด้านในส่วนของคุณธีรชัยเนี่ยบอกว่าตัวเองเนี่ยนอกจากเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแล้วเนี่ยก็เคยเป็นประธานกรรมการของธกส.ด้วยก็อยากจะให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์เพื่อไปพิจารณาหนึ่งเนี่ยบอกว่าพระราชบัญญัติธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรมาตรา 9เนี่ยบัญญัติการที่ธกส.เนี่ยจะให้ความช่วยเหลือแก่เกษตรกรได้ต้องเพื่อการประกอบอาชีพหรือเพื่อพัฒนาความรู้จึงไม่สามารถตีความเข้าลักษณะของโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตที่เหลือเนี่ยต้องตีความอยู่ที่อนุมาตราเดียวคือมาตรา 9 วงเล็บ 1 วงเล็บคอซึ่งระบุว่าสำหรับการพัฒนาความรู้ด้านเกษตรกรรมหรืออาชีพอย่างอื่นเพื่อเพิ่มรายได้หรือพัฒนาคุณภาพชีวิตของเกษตรกรหรือครอบครัวเกษตรกรจึงมีผู้ตั้งคำถามว่าโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยจะเข้าข่ายเป็นการให้การช่วยเหลือสำหรับพัฒนาคุณภาพชีวิตเกษตรกรหรือครอบครัวได้หรือไม่มันอยู่ข้อนี้ข้อเดียวนะสองเนี่ยบอกว่าเหตุผลในการประกาศใช้พระราชบัญญัติธกส.เนี่ยนะครับจะต้องเป็นไปเพื่อกรณีเพิ่มผลผลิตรายได้การเกษตรเพื่อการส่งเสริมอาชีพเพื่อการประกอบอาชีพอย่างอื่นเกี่ยวเนื่องในการเกษตรและเกี่ยวข้องกับการผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรและการพัฒนาชนบทดังนั้นการให้การช่วยเหลือสำหรับพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ไม่มีผลต่อการเพิ่มผลผลิตหรือว่ารายได้การเกษตรหรือว่าการส่งเสริมอาชีพด้านการเกษตรนั้นอยู่นอกเหนือเจตนารมณ์ของกฎหมาย 3. เจตนารมณ์ของโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตไม่ใช่เพื่อการเกษตรหรือเพื่อเฉพาะเกษตรกร 4. เงื่อนไขของโครงการทำให้ไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของกฎหมายธกส.เป็นการเน้นอุปโภคบริโภคโดยซื้อของใช้ประจำวันไม่ใช่สำหรับการเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรหรือรายได้การเกษตรหรือส่งเสริมอาชีพหรือเพื่อการประกอบอาชีพ 5. เนี่ยบอกว่าแหล่งเงินจากงบประมาณปี 2567 ผิดกฎหมายสมควรตักเตือนแก่รัฐบาลเนื่องจากการที่บริหารจัดการเงินงบประมาณรายจ่ายเนี่ยครับเพื่อให้ได้เงินจำนวน 17,500 ล้านบาทขออภัย 175,000 ล้านบาทโดยไม่ได้นำโครงการเสนอต่อรัฐสภาในการพิจารณางบประมาณรายจ่ายปีงบประมาณพศ 2567 จึงไม่เป็นไปตามหลักธรรมาภิบาลไม่ยึดหลักนิติธรรมซึ่งอาจขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา 3 วรรค 2แล้วก็ข้อ 6 บอกว่าข้อทักท้วงจากธนาคารแห่งประเทศไทยเรื่องการเป็นเงินตราซึ่งแม้รัฐบาลระบุแหล่งเงินจากงบประมาณรายจ่ายปีงบประมาณ 2567 และก็งบปี 2568 แต่การที่จะมีงบประมาณรองรับเต็มจำนวนและมีแหล่งที่มาของเงินที่จะเจาะจงชัดเจนในวันเริ่มโครงการตามความเห็นของผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยจะต้องสามารถระบุได้ลงไปถึงแต่ละโครงการที่จะยกเลิกหรือชะลอรายโครงการให้มีจำนวนเงินตามที่ต้องการไม่ใช่เพียงแค่ระบุจะใช้แหล่งเงินจากงบประมาณรายจ่ายเท่านั้นในสิ่งสำคัญก็คือว่าคงจะต้องรอดูนะคะว่าการตีความนั้นจะมีการตีความอย่างไรจะมีการส่งไปให้กับกฤษฎีกาอย่างไรมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ